แต่เมื่อระฆังยกแรกดังขึ้นนะฮะ 9:30 นาทีวันนี้เนี่ยนะปรากฏว่าคนที่ขึ้นเนี่ยนะครับในฐานะผู้นำฝ่ายค้านอภิปรายคนแรกชัยธวัฒน์ ตุลาธนนะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลเริ่มด้วยการอ่านญัตติที่ยื่นอภิปรายจากนั้นก็บอกว่าหลังการเลือกตั้งประชาชนเนี่ยก็คาดหวังว่าจะได้ผู้นำประเทศคนใหม่ที่ต่างไปจากผู้นำหลังการรัฐประหารแต่ผ่านไปเนี่ยกลับพบว่าเราได้นายกที่ไร้วุฒิภาวะไปอีกแบบหลายครั้งท่านสับสนว่าท่านเป็นใครมีอำนาจทำอะไรได้บ้างขาดภาวะผู้นำในการสร้างความเชื่อมั่นและความชัดเจนในทิศทางของรัฐบาลลองไปฟังบางช่วงบางตอนที่ชัยธวัฒน์ ตุลาธนนั้นขึ้นอภิปรายคนแรกครับหลังการเลือกตั้งประชาชนต่างคาดหวังว่าเราจะได้ผู้นำประเทศคนใหม่ที่ต่างไปจากท่านผู้นำหลังการรัฐประหารเวลาผ่านไปเรากลับพบว่าเราได้นายกรัฐมนตรีที่ไร้วุฒิภาวะไปอีกแบบหลายครั้งท่านก็สับสนนะครับว่าท่านเป็นใครขาดภาวะผู้นำในการที่จะสร้างความเชื่อมั่นและความชัดเจนในทิศทางของรัฐบาลซ้ำร้ายยังมีวิธีคิดในการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีแบบเดิมๆที่จัดสรรกันตามโควต้าสมบัติผัดกันชมการดำเนินนโยบายที่สับสนคิดไปทำไปนโยบายเรือธงของรัฐบาลขาดยุทธศาสตร์และแนวทางที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมเรากลับเห็นการส่งเสริมระบบเศรษฐกิจที่ผูกขาดหรือเอื้อประโยชน์ต่อทุนใหญ่หลายนโยบายแอบอ้างประชาชนบังหน้าแต่เบื้องหลังเนื้อในกลับเต็มไปด้วยการช่อฉนเชิงนโยบายเปิดทางให้รัฐมนตรีและพวกพ้องแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบอย่างน่าละอายครับนี่ยกแรกนะหลังจากนั้นชัยธวัฒน์ก็ต่อนะครับบอกว่าประชาชนเนี่ยคาดหวังเห็นการปฏิรูปทางการเมืองให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นรัฐบาลชุดใหม่ตอนเริ่มจัดตั้งก็แถลงด้วยความมั่นใจจะผลักดันให้เกิดการทำประชามติเพื่อให้ประชาชนเข้ามาทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยเร็วผ่านไป7 เดือนชัยธวัฒน์บอกว่ามันยังวกยังวนอยู่เหมือนเดิมเลยครับเมื่อวิเคราะห์อย่างละเอียดแล้วกลับพบว่าหากมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ทันจริงในรัฐบาลสมัยนี้เราก็อาจจะได้รัฐธรรมนูญนะครับฉบับใหม่ที่แต่ไม่ไว้วางใจประชาชนเหมือนเดิมพี่น้องประชาชนคาดหวังว่าหลังการเลือกตั้งหลังมีรัฐบาลใหม่จะเห็นการฟื้นฟูสิทธิเสรีภาพจะเห็นการคลี่คลายความขัดแย้งทางการเมืองที่สืบเนื่องมาอย่างยาวนานเรากลับพบว่ากระบวนการนิติสงครามยังดำเนินต่อไปไม่ต่างจากหลังการรัฐประหารสถานการณ์การปราบปรามประชาชนที่มีความเห็นต่างในนามกฎหมายยังไม่เปลี่ยนแปลงสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนเริ่มมีสัญญาณว่าถูกคุกคามแทรกแซงนอกจากนี้ชัยธวัฒน์ยังบอกว่าประชาชนคาดหวังจะเห็นการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมและฟื้นฟูนิติธรรมนิติรัฐแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเรากลับพบวิกฤตศรัทธาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนระบบราชการก็เต็มไปด้วยระบบตั๋วและสวยจนประชาชนไม่สามารถไว้วางใจในกลไกบริหารราชการแผ่นดินความเสมอภาคเท่าเทียมในการบังคับใช้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมถูกเซาะกร่อนบ่อนทำลายซ้ำเติมวิกฤตศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องหลังการรัฐประหารชัยธวัฒน์บอกว่าท่านไม่ต้องพูดว่าถ้าไม่ชอบกันก็ต่างคนต่างอยู่เพราะประชาชนต้องการอยู่ในระบบเดียวกันต้องการอยู่ในประเทศเดียวกันนี่นะนี่คือกรณีของคุณชัยธวัฒน์ที่ลุกขึ้นนะผู้นำฝ่ายค้านหลังจากนั้นมาค่ะคุณเศรษฐา ทวีสินนายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็ลุกขึ้นตอบแล้วก็ชี้แจงชัยธวัฒน์ ตุลาธนทันทีแล้วบอกเลยว่าสิ่งที่ชัยธวัฒน์พูดออกมาเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยคุณก็พูดแรงพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ้นหวังล้มเหลวไม่โปร่งใสไม่ปฏิรูปถอยหลังวกวนปิดบังทำลายนี่คือวาทกรรมคำพูดจากนายชัยธวัฒน์ ตุลาธนเศรษฐา ทวีสินบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้รัฐบาลเนี่ยกำลังทำอยู่ทุกอย่างเนี่ยพร้อมที่จะให้รัฐมนตรีเนี่ยในการชี้แจงแล้วก็พยายามจะทำเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ นะครับเมื่อกี้ท่านก็เริ่มต้นมาก็พูดแรงพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ้นหวังล้มเหลวนะครับไม่โปร่งใสไม่ปฏิรูปนะครับถอยหลังวกวนปิดบังทำลายนะครับแต่ว่ามันก็มีอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีหวังสำเร็จนะครับสิทธิพัฒนาแทนที่จะเป็นปฏิรูปนะครับต่างๆเหล่านี้ถอยหลัง
ก้าวหน้าวกวนเราก็เดินหน้าไปปิดบังเราก็มีความโปร่งใสนะครับผมเชื่อว่าหลายๆอย่างที่รัฐบาลนี้ทำอยู่ก็พยายามทำให้เป็นเรื่องของบวกเป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องของแสงสว่างที่พี่น้องประชาชนจะได้เห็นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดท่านยังมีข้อกังขาอยู่เรื่องของการปิดบังไม่โปร่งใสไม่สำเร็จถดถอยก็บอกมานะครับผมเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกท่านในที่นี้พร้อมที่จะชี้แจงจากการที่เราทำงานมา6 เดือนนะครับแล้วก็มีการอนุมัติเรื่องงบประมาณไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเราเองเราก็มั่นใจครับว่าเราทำงานด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใสเอาประชาชนเป็นที่ตั้งส่วนประเด็นเรื่องของหนี้สินต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายของประชาชนเรื่องของยาเสพติดเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของราคายางพาราการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ค่ะเรื่องของรายได้ของพี่น้องเกษตรกรซึ่งมีอยู่หลาย10 ล้านคนเราตระหนักดีครับถ้าเราคิดดูนะครับราคายางนะครับขึ้นไปจาก34 บาท40 บาทต่อกิโลไปถึงเกือบ100 บาทแล้วนะครับราคาข้าวก็สูงนะครับพืชผลอื่นๆก็ดีนะครับไม่มีการมาประท้วงไม่มีการมาขอร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือเพราะว่าอะไรเพราะมีการเปิดตลาดท่านรัฐมนตรีพาณิชย์เองซึ่งกำกับดูแลเรื่องนี้อยู่ก็มีการเดินทางไปต่างประเทศไปเปิดตลาดใหม่มีการเรียกประชุมทูตพาณิชย์กำหนด KPI หรือตัววัดที่ชัดเจนว่าต้องทำอะไรกันบ้างต้องขายของอะไรกันบ้างเรื่องของ PM 2.5 นะครับรัฐบาลนี้ก็มีการเสนอเข้าสภาพรบอากาศสะอาดที่ผ่านมาถึงแม้ว่าในอดีตหรือในปัจจุบันนี้จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังมีปริมาณฝุ่นที่สูงติดอันดับโลกอยู่แต่ถ้าเกิดท่านเปรียบเทียบดูระหว่างปีที่ผ่านมากับปีนี้เนี่ยจำนวนฮอตสปอตออกต่างๆเนี่ยก็ลดลงไปอย่างมากแน่นอนครับพวกท่านก็บอกอยู่แล้วผมเดินทางไปต่างประเทศบ่อยนะครับแต่ว่าก็ขอชี้แจงนะครับว่าจาก10 กว่าครั้งนี่ก็เกือบครึ่งหนึ่งเป็นเรื่องที่เราควรต้องไปนะครับเป็นเรื่องของอาเซียนนะครับเป็นเรื่องของประจำที่มีการประชุมประจำกันอยู่แล้วที่สุดแล้วในช่วงท้ายๆนี่ก็บอกว่าคงจะต้องใช้เวลาในหลายๆเรื่องนะคะเพราะว่าเพิ่งจะบริหารประเทศเพียงแค่7 เดือนเท่านั้นแต่ก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยทำงานหนักอย่างเต็มที่คือเอาผมได้ฟังนะผมได้ฟังบางช่วงบางตอนทั้งชัยธวัฒน์และท่านนายกที่เราตัดมานี่แหละผมเห็นด้วยกับท่านนายกคือชัยธวัฒน์เนี่ยลุกขึ้นมาแต่ไม่ได้กล่าวแรงผมไม่ได้เห็นด้วยข้อนี้แต่ผมเห็นด้วยกับท่านนายกคือชัยธวัฒน์ยังคงเป็นก้าวไกลฉบับขนานแท้และดั้งเดิมวาทกรรมกล่าวหานั่นกล่าวหานี่ด่านู่นด่านี่แต่ไม่มีหลักฐานเลยเพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีอาจจะเข้าใจผิดพอได้ยินชัยธวัฒน์พูดป่าก็บอกว่าเฮ้ยคุณพูดแรงแกคลอดโปรแกรมไปสมุยเลยนะคือประมาณว่าแบบโอ้ยฝ่ายค้านไม่มีอะไรหรอกแต่ผมจะบอกว่าดอกต่อมาสิครับจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์บัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มมีหลักฐานแล้วก็เป็นผู้อภิปรายที่เนื้อน้ำมาครบคุณผู้ชมดูครับคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ขึ้นอภิปรายผมจับประเด็นได้ทั้งหมด10 ประเด็นครับคิดดูนะประเด็นแรกคุณจุลินทร์เนี่ยลุกขึ้นอภิปรายกรณีของการใช้งบประมาณคุณจุลินทร์บอกว่าก่อนหน้าการอภิปรายครั้งนี้รัฐบาลพยายามบอกว่าเฮ้ยจะอภิปรายอะไรยังไม่มีการใช้งบประมาณไปเลยสักบาทคุณจุลินทร์บอกว่าคุณครับคุณใช้งบประมาณไปแล้วตั้งแต่เดือนตุลาคม2566จนถึงวันนี้6 เดือนเต็มคุณใช้ไปแล้ว 1.837 ล้านบาทคุณใช้งบประมาณไปแล้ว 1.837 ล้านบาทแล้วคุณจะบอกว่าคุณยังไม่ได้ใช้ได้ไงคุณจุลินทร์บอกว่านี่มันเป็นการแลบลิ้นปิ้นตาหลอกประชาชนถ้าคุณจะโกงจาก 1.8 ล้านคุณก็โกงได้ประเด็นที่2รัฐบาลนี้ต้องเรียกว่าทำงานแบบการตลาดนำการบริหารเอาแต่สร้างภาพทุกวงการลงมติว่ายังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนายกรัฐมนตรีอ้างว่าบินไปมา10 กว่าประเทศกับอีก1 เศรษฐกิจอยู่เมืองนอกมาแล้ว52 วันคนถามว่าบินไปทำการตลาดหรือทำการตลกนี่คือจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับเพราะที่บอกว่าไปทำการตลกเพราะตอนที่คุณอยู่เมืองไทยคุณบอกว่าเศรษฐกิจวิกฤตแต่พอคุณออกไปเมืองนอกคุณบอกว่าเมืองไทยกำลังดีรีบมาลงทุนนะครับประเด็นที่3เรื่องของเซลแมนคุณจุลินทร์บอกว่าตกลงเนี่ยคุณแสดงบทบาทเซลแมนปิดการขายได้แล้วบ้างหรือยังล่ะหรือมีแต่สัญญาซื้อขายเอาฝันมาฝากเช่นคุณสั่งให้ที่ปรึกษาแถลงข่าวใหญ่โตผลลดโชว์นายกรัฐมนตรีสร้างเม็ดเงินลงทุน 5.58 แสนล้านบาทในอีก10 ปีอันนี้ยิ่งตอกย้ำว่าแค่ทำตลาดเพราะยังไม่รู้เลยว่าเป็นเรื่องจริงหรือฝันทิพย์ยกตัวอย่าง Tomorrowland ครับแถลงข่าวใหญ่โตว่าจะมาจัดในเมืองไทยแต่ผู้จัดบอกว่ายังไม่ยืนยันเลยนะประเด็นที่4นะครับเรื่องของหยุดสร้างภาพอันนี้ชัดเจนนะครับก็ฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีประเด็นที่5ประเด็นที่6เลยนะครับเมื่อกี้ประเด็นที่4ขายได้ยังประเด็นที่5หยุดสร้างภาพทีนี้
พอประเด็นที่ 6 แกแตะไปถึงทักษิณเลย ครับ คุณจุลินทร์แกใช้คำว่าตราบใดที่รัฐบาลนี้ก้าวไม่พ้นคนชอบอวดบารมีรัฐบาลนี้จะมีปัญหาทางการเมืองตลอดไปขอความกรุณาคนในรัฐบาลอย่าไปโทษคนอื่นว่าทำไมก้าวไม่พ้นบุคคลนี้เสียทีเพราะคนที่ก้าวไม่พ้นคือท่านนายกรัฐมนตรีลงทุนนั่งรถประจำตำแหน่งไปพบถึงบ้านและยินดีเปิดโอกาสให้รัฐมนตรีขึ้นไปเยี่ยมคารวะพออภิปรายมาถึงตอนนี้หนังขั้นเวลามาก่อนเลยครับชัยวัฒนาตินรัตน์มหาสารคามเพื่อไทยลุกขึ้นประท้วงเลยบอกว่าไม่คิดเลยว่าคนที่เป็นถึงอดีตรองนายกเคยเป็นอดีตหัวหน้าพรรคการเมืองจะพูดถึงบุคคลภายนอกนี่คือสิ่งที่ไม่เคารพการข้อบังคับการประชุมรวมไปถึงพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ปี 60 กฎกระทรวงที่ออกปี 63 ซึ่งคุณจุลินทร์ก็อยู่ในครม.นั้นตอนนี้คุณวันนอต้องปิดไมค์เลยครับแต่ไม่เป็นไรคุณจุลินทร์ก็อภิปรายต่อนะครับว่าประเด็นที่ 7 เรื่องของนายกนอมินีก็ชัดเจนคุณจุลินทร์บอกถึงคุณเศรษฐาบอกว่าทุกวันนี้มีทั้งแค่ทุกวันนี้ไม่ได้มีแค่นายกนิดนะยังมีนายกใหญ่มีนายกเล็กที่ผมต้องพูดเพราะมันก่อให้เกิดการปัญหาในการบริหารบ้านเมืองทำให้เกิดปัญหาอำนาจซ้อนอำนาจรัฐบาลนี้กลายเป็นรัฐบาลหุ่นนายกจึงหงุดหงิดทุกครั้งที่ถามเรื่องนี้เพราะมันเป็นคำถามดิสเครดิตนายกโดยตรงข้อที่ 8 ครับคุณจุลินทร์ฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าตกลงแล้วเนี่ยทุกวันนี้คุณจ้องแต่แยกเขี้ยวใส่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคือไม่ได้ดูเลยว่าก่อนหน้านี้รายได้4 เดือนต่ำกว่าเป้าจึงขอฝากนายกปรับครม.เที่ยวนี้ช่วยดูรัฐมนตรีที่โลกเซ็งด้วยนี่แกแขวะไปถึงนายกนะเพราะนายกควบรัฐมนตรีคลังไงแล้วก็ประเด็นที่ 9 เรื่องเงิน 10,000 บาทดิจิตอลคุณจุลินทร์บอกคนไทยเลิกเชื่อไปแล้วเบื่อแล้วไม่อยากทวงแล้วเพราะทุกวันนี้ยังรอเงิน 10,000 ไม่มาสักทีนี่ขนาดไปแก้งบประมาณปี 2568 ให้ขาดดุลเพิ่มขึ้นอีก 150,000 ล้านบาทเพื่อนำไปใช้กับนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ตก็ไม่เห็นมีอะไรใหม่ก็คือกู้มาแจกนั่นเองแล้วก็คุณจุลินทร์ฝากนายกนะครับเป็นประเด็นที่ 10 ถามไป 3 ข้อนะครับว่าตอบหน่อยในฐานะที่เป็นฝ่ายบริหารจะทำหลักนิติธรรมให้เข้มแข็งกับประเทศได้หรือไม่จะเกิดคุกทิปโมเดลมาซ้ำสองหรือไม่ส่วนระเบียบใหม่ของกรมราชทัณฑ์กำหนดออกมาแปลว่าไปติดคุกที่บ้านเลยระเบียบนั้นจะรวมคดีทุจริตหรือคดี 157 ด้วยหรือไม่แล้วก็บอกนายกว่าอย่าโยนให้ราชทัณฑ์ตอบนะนี่ผมพยายามแบบย่อที่สุดแล้วนะแต่ทันทีสิครับแต่ราชทัณฑ์ก็ตอบไหมไม่ตอบสิครับเพราะว่าราชทัณฑ์เขาอยู่ภายใต้รัฐมนตรีว่าการชื่อพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมขึ้นซดทันทีหมัดต่อหมัดเลยครับมวยอ่ะถึงบอกท่านนายกว่าอย่าไปคิดว่าชัยธวัฒน์พูดแรงคุณจุรินทร์นี่แหละของแท้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องลุกขึ้นโต้คุณจุรินทร์เลยครับบอกว่าคุณจุรินทร์เรื่องกฎหมายที่คุณท้วงติ่งที่ทักษิณชินวัตรไปอยู่ชั้น 14ย้ำอีกทีรัฐบาลนี้นายกเศรษฐาสภาชุดนี้ไม่ได้เป็นผู้ออกแต่ออกตั้งแต่ยุคสนช.กรมราชทัณฑ์และรัฐมนตรียุติธรรมรวมถึงนายกรัฐมนตรีชุดนี้ไม่มีอำนาจอะไรเลยเพราะกฎหมายฉบับนี้คุณจุรินทร์คุณก็บริหารประเทศร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณก็เป็นรัฐบาลที่นั่งอยู่ในครม.เมื่อปี 63 ปี 64 คุณเองนั่นแหละที่เป็นคนอนุญาตให้นายกทักษิณออกจากการดูแลของกรมราชทัณฑ์ไปอยู่ชั้น 14 นี่นะเขาโต้กันแบบนี้นะครับและที่คุณจุลินทร์บอกว่าการติดคุกทิพย์คุณทวีบอกว่าโหอันนี้เลวร้ายมากเพราะถ้าตามระเบียบกรมราชทัณฑ์มาตรา 55 ผู้ป่วยต้องให้ส่งรักษาพอไปดูเจตนารมณ์กฎหมายเขาไม่ให้รัฐมนตรียุติธรรมหรือกรมราชทัณฑ์มีดุลพินิจให้ใช้ความเห็นของแพทย์นายทักษิณก็อยู่ในกฎและกฎหมายและกฎกระทรวงที่นายจุลินทร์ให้ความเห็นชอบนั่นแหละคือโต้กลับไปว่าคุณจุลินทร์คุณอยู่ในครม.นะคุณจุลินทร์ก็ลุกขึ้นซดต่อสิครับได้คุณทวีถ้าคุณบอกว่ากฎหมายนี้เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลประยุทธ์แล้วพอมาถึงรัฐบาลคุณจะทำยังไงก็ได้ใช่ไหมคุณจะทำผิดทำถูกก็ได้ใช่ไหมตรรกะแบบนี้มันเรียกว่าตรรกะวิบัติผมอภิปรายแบบนี้เพื่อจะป้องกันเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตที่อยู่ในความรับผิดชอบของรัฐบาลของคุณเต็มร้อยไปฟังทั้งคู่กันดูครับท่านได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก่อนรัฐบาลนี้จะเข้ามาบริหารประเทศก่อนรัฐบาลนี้คือรัฐบาลของท่านจุรินทร์เป็นผู้บริหารประเทศร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านได้เข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมรัฐบาลของท่านในขณะนั้นในวันเดียวก็อนุญาตให้อดีตนายกทักษิณไป
รักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ และก็อยู่ในชั้นที่ 14 กฎกระทรวงนี้เป็นกฎกระทรวงของท่าน แล้วก็เขียนว่าที่ท่านบอกติดคุกทิพย์นี่ผมถือว่าเลวร้ายมาก ตรรกะของท่านก็คือถ้ากฎหมายเกิดสมัยรัฐบาลประยุทธ์มาถึงรัฐบาลนี้ท่านจะทำถูกทำผิดยังไงก็ได้เหรอครับถ้าตรรกะแบบนี้มันตรรกะวิบัติที่ผมถามเนี่ยผมอภิปรายเรื่องที่จะเกิดในอนาคตซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบรัฐบาลนี้เต็มร้อยนั่นคือเรื่องระเบียบที่จะกำหนดคุณสมบัติให้คนที่ไปติดคุกที่บ้านได้ว่าจะรวมคดีคอร์รัปชันหรือไม่ถ้าท่านรวมเพราะมันแปลว่ามันจะเกิดการส่งเสริมคอร์รัปชันมุมกลับขึ้นโดยฝีมือรัฐบาลนี้โดยตรงรวมทั้งถามเรื่องการนิรโทษกรรมซึ่งมันยังไม่เกิดผมจึงถามว่านิรโทษกรรมถ้ามันเกิดจะรวมคดีทุจริตและ157ด้วยหรือไม่อันนี้เอาด้วยสมน้ำสมเนื้อนะคือเวลาอภิปรายมันต้องแบบนี้มีหลักฐานมีเอกสาร แล้วก็มีทั้งเขาเรียกว่าอะไรจังหวะจะโคนลีลาวาทศิลป์จริงๆมันต้องมวยระดับคุณจุรินทร์นี่แหละมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ